ด้วยพญาติวงศ์ราชวงศ์หลังสามผมขาวท่านยิ่งทางซ้ายเพื่อนรวมศาสตร์ที่เข้ารบและหักแพงองค์การสร้างตั้งอนุสรณ์สถานของพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนายินดีต้อนรับและขอบอกขอบใจอย่างสุดซึ้งมายังบรรดาทานที่ได้มาร่วมในงานของพวกข้าพเจ้าในมื้อนี้พระอาหารเที่ยงอันเอิ่นกันว่า50 ปีแห่งการผัดถิ่นเพื่อลงเลิกถึงจุดประสงค์ของงานในมื้อนี้เนาะกันเลยพวกขน้อยขอเชิญทานประธานขององค์กรคือทานพิรพันธ์พุนสวัสดิ์ขึ้นมากล่าวคำปราศัยกันหน่อยขอเชิญ Altesse royale, Altesse, mesdames, messieurs, nous vous remercions tous d'être présents parmi nous aujourd'hui. Notre comité du mémorial de Sa Majesté le Roi Sisavang Watana a le plaisir de vous accueillir en cette journée de commémoration de 50 ans d'exil. Avant toute chose, nous allons démarrer avec le discours de notre président, Monsieur Phiraphan Phuntsawat. Cáp lông sẽ để chiếu nhìn đà la văn sa vàng phungข้าพระบาทข้อถ้วยความจงรักภักดีพร้อมทั้งข้อพระเดชพระคุณที่ได้กรุณาเสด็จมาร่วมพาอาหารเที่ยงในมื้อนี้อันพาให้พวกข้าน้อยมีความอบอุ่นและมีกำลังใจล่องพญาติวงศ์ลานสร้างหุมข้าวทุกพระองค์ที่เคารพและนับถือพวกข้าน้อยข้อครอบเกี่ยวเป็นอย่างสูงซึ่งพญาติวงศ์บ่ได้ปล่อยปะได้ให้ความอบอุ่นได้ให้ความสนับสนุนแก่พวกข้าน้อยตลอดมาเฮียนท่านประธานท่านผู้ตั้งหน้าสมาคมองค์การจัดตั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและหมู่เพื่อนที่ฮักแพงข้าน้อยพร้อมด้วยคณะกรรมการขอบพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่งนำทุกท่านที่ได้กรุณามาร่วมพาอาหารเที่ยงในมื้อนี้อย่างหน้าแน่นในเมื่อก่อนประชาชนลาวทุกชนชาติชนเผ่าได้ดำเนินชีวิตทำมาหากินในพื้นแผ่นดินสวนภูมิอันครบถ้วนภายใต้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตพวกเขาได้อยู่ร่วมกันบรรเทาทุกข์ซึ่งกันและกันตามธรรมชาติแบบสันติสุขแต่มันก็มีแนวเปลี่ยนไปทำให้ประชาชนเหล่าส่วนหนึ่งจำต้องตัดสินใจอพยพหนีออกจากบ้านพ่อบ้านแม่ไปอาศัยอยู่บ้านเพื่อนเมืองทานทั่วมุมโลกเพื่อซอกหาอิสรภาพและความเป็นธรรมเมื่อวันที่29 พฤศจิกายน 1975ก็เป็นเวลา50 ปีผ่านไปบางพองก็ได้มีโอกาสกลับเต้าคืนเมื่อตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านเดิมบนที่ตนได้กำเนิดเติบโตบางพองก็ยังบ่ทันมีโอกาสพวกข้าน้อยกรรมการสร้างตั้งอนุสรณ์สถานพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนามาเต้าห่มกันในมื้อนี้บ่แม่นมาฉลองชัยชนะหรือความพ่ายแพ้แต่อย่างใดแม่นมาเพื่อความสามัคคีความนับถือความฮักแพงที่พวกเขาเคยได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเมื่อดังมือทำอิฐที่พวกเขาได้มาตกอยู่ดินแดนอิสรภาพอันแท้จริงซึ่งทุกคนได้ขยันบากบั่นผ่านพาอุปสรรคนานาประการสร้างฐานะตนเองสร้างครอบครัวสร้างให้ลูกให้หลาน
ที่มาดำเนินเดิมอย่างในพื้นแผ่นดินอิสระเสรีได้ทำเพียรเอาความรู้ความสลาดเพื่อให้ข้าเจ้าได้สืบต่อปฏิบัติฮิตของประเพณีอันดีงามให้เป็นประวัติศาสตร์สืบต่อเนื่องกันไปพร้อมเดียวกันพวกขน้อยข้อขอบพระเดชพระคุณนำทุกทานที่ได้สนับสนุนช่วยเหลือให้โครงการหน้าที่แห่งความทรงจำเพื่อสร้างตั้งอนุสรณ์สถานของพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาเป็นผลสำเร็จขน้อยพร้อมด้วยคณะกรรมการก็อวยพรให้แด่เสด็จและทุกท่านจงประสบแต่ความสุขมีอายุมั่นยืนปราศจากพยาธิโรคาทั้งปวงด้วยเถิดขอให้ความสามัคคีนี้จงยืนยงคงอยู่ตลอดไป Altesse royale, Altesse, permettez-moi tout d'abord de vous remercier de votre présence aujourd'hui. Elle nous comble et nous honore au plus haut point. Veuillez en accepter notre grande reconnaissance et croire en l'attachement profond que nous avons envers la famille royale. Chers collègues présidentes, présidents, responsables associatifs, mesdames et messieurs, dans le passé, le peuple Lao, toutes ethnies confondues, ont vécu en paix et nous nous sommes entraidés mutuellement avec joie et bonheur dans notre chère patrie, le royaume de Lansang, sous la bonté de Sa Majesté le Roi. Un jour de 1975, un événement désastreux nous a obligés de quitter notre chère patrie à contre-cœur afin d'aller vers la vraie liberté, la légalité et demander d'asile aux quatre coins du monde. Aujourd'hui, 29 novembre 2025, 50 ans passés, une partie de nos compatriotes ont eu l'opportunité de retourner visiter la mère patrie ou bien de s'y installer à nouveau. Si le comité mémorial a désiré votre présence aujourd'hui, ce n'est pas pour célébrer la victoire, ni la défaite quelconque, mais nous nous rassemblons pour exprimer mutuellement notre solidarité, notre respect, notre affection et notre amitié. Nous nous sommes aidés les uns les autres comme au premier jour où nous avons été accueillis ici en France, notre pays adoptif, en Angleterre, aux États-Unis, en Australie et d'autres pays encore. Tous les pays qui nous ont accueillis nous ont donné les opportunités d'étudier et travailler. Avec ténacité et persévérance, nous sommes fiers d'avoir accompli notre devoir de sauvegarder notre culture, éduquer nos enfants, en même temps créer notre histoire. Votre gentillesse, votre générosité sont sans faille. En même temps, je me permets de vous remercier de nous avoir aidés à accomplir notre devoir de mémoire. Nos prévisions ont été largement dépassées et nous regrettons d'avoir dû refuser certains de nos amis qui auraient bien souhaité d'être ici avec nous. J'adresse mes remerciements à tous mes collaborateurs et l'ensemble des membres du comité d'organisation qui ont fait preuve de beaucoup de sacrifices pour que le résultat soit à la hauteur de nos espérances. Je vous invite maintenant à écouter les témoignages de nos 50 ans d'exil et de passer un agréable après-midi. Encore merci beaucoup de votre présence. Vive l'amitié et vive la solidarité.